สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคนที่เข้ามาชมนะคะวันนี้พายุหิมะเข้าก็เลยเก็บภาพสวยๆมาให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะเราไปชมกันเลยค่ะ